ว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีความรู้สึกแปลกแยกกับสังคมรอบตัวทั้งในที่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงานกลุ่มเพื่อนซึ่งหากจะว่าไปแล้วความรู้สึกแปลกแยกนั้นเป็นอารมณ์ความรู้สึกตามปกติที่มนุษย์ทุกคนอาจมีได้เนื่องด้วยมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมจึงต้องการการยอมรับและการเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างอยู่เสมอแต่เมื่อเราพยายามมากเกินไปก็อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกว่าตนเองไม่เข้าพวกจนกลายเป็นความรู้สึกแปลกแยกขึ้นมาได้โดยเมื่อลูกเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นพ่อแม่ผู้ปกครองจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเด็กๆมีความพยายามบางอย่างที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนเพื่อนๆเพื่อที่จะเข้ากลุ่มกับเพื่อนได้สิ่งเหล่านี้เป็นพัฒนาการตามวัยโดยเฉพาะในช่วงอายุ 9-11 ปีเพราะธรรมชาติของวัยรุ่นเพื่อนมักจะมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกและการกระทำค่อนข้างมากไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เพื่อนๆยอมรับจึงทำให้เด็กๆมีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยดังนั้นหากลูกบอกเราว่าเขารู้สึกไม่เข้าพวกอีกนัยหนึ่งอาจตีความได้ว่าลูกกำลังรู้สึกไม่ปลอดภัยซึ่งความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ว่านี้มีต้นตอมาจากความรู้สึกว่าพวกเขาแปลกและไม่เหมือนเพื่อนทำให้พวกเขาเปราะบางและอ่อนไหวดังนั้นก่อนที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะพูดอะไรออกไปอาจต้องคิดและระมัดระวังคำพูดให้ดีๆเพื่อที่จะไม่ซ้ำเติมลูกโดยวิธีการเหล่านี้จะช่วยลูกก้าวข้ามความรู้สึกแปลกแยกไปได้เป็นผู้ฟังที่ดีและให้ความเข้าใจผู้ใหญ่ควรตระหนักว่าการที่เด็กๆเล่าปัญหาให้เราฟังนั้นหมายความว่าพวกเขากำลังต้องการความช่วยเหลือควรระวังที่จะไม่แสดงสีหน้าท่าทางหรือเอ่ยคำพูดที่ส่อไปในทางว่าปัญหาของพวกเขาไม่สำคัญเพราะสำหรับเด็กวัยนี้นี่คือเรื่องใหญ่ของพวกเขาหลังจากลูกเล่าจบอาจบอกว่าสิ่งที่ลูกเผชิญอยู่ตอนนี้พ่อและแม่ก็เคยผ่านมาก่อนพ่อและแม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้มันเจ็บปวดยังไงหรือลูกคงรู้สึกเศร้ามากเลยใช่ไหมพ่อและแม่ดีใจนะที่ลูกแบ่งปันความรู้สึกนี้ให้พ่อกับแม่การพูดย้ำความรู้สึกของลูกและแสดงความเข้าอกเข้าใจจะช่วยทำให้เด็กๆรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญเรื่องนี้เพียงลำพังแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้แปลกแยกเพราะพ่อแม่ก็เคยมีความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนสอนลูกประเมินสถานการณ์การประเมินสถานการณ์เป็นทักษะทางสังคมข้อหนึ่งที่เด็กๆควรเรียนรู้พ่อแม่ควรสอนลูกให้ลองสังเกตว่าเพื่อนกลุ่มไหนที่มีท่าทีไม่เป็นมิตรหรือหาเรื่องแกล้งอยู่เสมอหากมีสถานการณ์เช่นนี้ลูกควรหลีกเลี่ยงกลุ่มคนเหล่านั้นสอนให้ลูกเชื่อสัญชาตญาณตัวเองหากรู้สึกว่ากลุ่มเพื่อนที่อยากรู้จักมีท่าทางไม่ต้อนรับหรือทำให้ลูกรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ดีกับตัวเองลูกควรถอยออกมาแล้วค่อยๆลองสังเกตว่าเพื่อนคนไหนที่น่าจะเข้ากันได้ดีพอจะทำความรู้จักและสนิทสนมได้อาจเริ่มจากเพื่อนที่นั่งข้างๆหรือเพื่อนที่กลับบ้านทางเดียวกันใช้คำพูดเชิงบวกเมื่อลูกวัยรุ่นไม่เป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนเขาจะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งเกิดความกังวลตื่นตระหนกและอาจไม่สามารถควบคุมความคิดตัวเองให้แก้ไขสถานการณ์ได้พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยเด็กๆได้โดยการสอนให้ลูกรู้จักวิธีการใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเองเช่นหากเพื่อนบอกว่าลูกแต่งตัวเชยเกินไปพ่อแม่ควรบอกกับลูกว่าไม่ใช่ปัญหาของลูกเลยที่เพื่อนไม่ชอบชุดที่ลูกใส่นี่เป็นปัญหาของพวกเขาต่างหากสิ่งที่เพื่อนพูดคงทำให้ลูกรู้สึกแย่เลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วลูกดูดีอยู่แล้วนะพ่อและแม่ก็รักลูกไม่ว่าลูกจะใส่ชุดอะไรการพูดเช่นนี้ช่วยให้ลูกมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้นอีกทั้งยังทำให้เด็กๆรับรู้ได้ว่าเขาเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่เสมอหลังจากนั้นอาจแนะนำลูกว่าครั้งต่อไปหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกลองบอกกับตัวเองในใจว่านี่ไม่ได้เป็นปัญหาของเราสักหน่อยเป็นปัญหาของพวกเขาต่างหากหรือสอนให้ลูกบอกกับตัวเองว่าเมื่อทำดีที่สุดแล้วหากพวกเขาจะไม่ชอบก็คงจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้และเราไม่ใช่เด็กคนเดียวในโรงเรียนที่เจอปัญหานี้นี่เป็นวิธีการเบื้องต้นเท่านั้นซึ่งยังมีอีกหลายวิธีในการพาลูกๆก้าวข้ามความรู้สึกแปลกแยกแต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งสำคัญที่จะทำให้ลูกก้าวข้ามความรู้สึกแปลกแยกได้คือสายสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวทำให้พวกเขารู้สึกมั่นคงปลอดภัยดังนั้นการให้เวลาการใส่ใจและให้ความรักอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่เล็กจะเป็นเกราะป้องกันความรู้สึกแปลกแยกในใจได้เมื่อลูกเติบโตไปในอนาคต